สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมคือเกตเกมทีวีนะครับวันนี้ก็จะไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาสอนแต่งสกินครับง่ายๆครับเข้า Google เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนนะโอ้ยดังไปแรกเปิด Google เข้าไปที่ no พิมพ์ว่า no ว่าสกินนะเข้าไปเว็บแรกเลยครับแหล่งนั้นก็ต้องขอไปนะครับเงียบเลยก็เป็นสตินธรรมดาอยู่นะแต่งดิเราแค่ตัดลิบบิ้นครับหรือจะดูสกินจากข้างๆก็ได้นะสมมติผมเอานี้แล้วกันนมยนต์บนคีย์บอร์ดแล้วผมไม่ชอบล่ะไม่ชอบสีแดงก็แต่งเขียวเลยครับแต่จริงๆผมไม่ชอบสีเขียวนะชอบสีฟ้ามากกว่าสมมติสีตก เอาสกินเลยเอาสกินเลยสมมติสกินนี้ครับวิธีทำวิธีลงก็นี่ครับกดข้างบนที่มันเขียนว่าเซฟครับเป็นรูปหน้าจอโอ้ยนมจืดละคำว่าเซฟนะแต่ตรงเนี้ยเซฟไปเลยครับนี่ครับเซฟเราพอเซฟแล้วทำไงต่อครับก็ดาวน์โหลดมาครับนะเอาไหมเอาไหมเซฟเซฟไปเลยครับรอใครตัดลิบบิ้นครับแล้วก็กดอย่างนี้ครับว่าดาวน์โหลดมันจะขึ้นแท็บตรงนี้มาใช่ไหมครับมาครับกดดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ยังมีเพลงให้ดูก็ไม่เป็นไรครับพอเอ้ยบอกไปพอจะมาครับใครย่อ Google Chrome นะแล้วก็ลากไฟล์รูปภาพออกมานะครับทีนี้ผมจะไม่แต่งแล้วแล้วก็กดสตาร์ทครับอ
นี่ครับคือตัวสตาร์ทเห็นไหมแม่นี่ก็กดที่เป็นรูปนะที่เป็นรูปสตาร์ทปุ่มสตาร์ทนะครับกด R ไปเลยนี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับให้เราเขียนว่าแอป Data ครับแล้วกดโอเคเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับให้เราเข้าไปที่ไฟล์ minecraft.com .minecraft ครับต่อไปเนี่ยให้ไปพอเข้ามาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับให้เข้าไปที่บิดแล้วก็คลิกขวาที่ minecraftเลือกคำว่า open และเลือก win rar ครับพอขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับให้เข้าไปที่อะไรวะหรือเปล่าวะเข้าไปที่ mod มาครับเข้าไปที่ mod นะครับขอเอานี่เอาก่อนนะเข้าไปที่ mod นะครับแล้วก็จะเจอคำนี้นะครับหรือกด C ไปเรื่อยๆนะมันจะก็เจอคำนี้แล้วเปิดขึ้นมานะครับนี่คือสกินที่เราใช้อยู่ปัจจุบันใช่ไหมครับมันคือแบบสกินเริ่มแรกเลยนะนะครับแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนล่ะลากมาตรงนี้ครับให้เหมาะกับมือแล้วก็คลิกที่แรกนะคลิกยาวนะครับแล้วก็ copy ชื่อมา copy ชื่อมาไหมแล้วก็ลบตัวนี้ไปครับลบไปแล้วก็เอานี้ใส่ครับตอนแรกมันจะเป็นชื่อUNNAMED ใช่ไหมครับแล้วคุณก็กดคลิกซ้าย1ทียาวๆเหมือนกับการนี้นั่นแหละครับแล้วกด Ctrl V ครับเพื่อเป็นการวางแค่นี้นะครับก็คือจะสาธิตดีไหมเนี่ยผมไม่อยากใช้สกินใหม่ด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรผมไม่สาธิตละกันนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ทักแชทผมมาได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายลบทิ้งก่อนแป๊บ